ก็คือหอศิลป์เนี่ยเราจะใช้คำว่า stay contemporary บน product ต่างๆของเรานะคะจริงๆเราอยากที่จะพูดว่ามันก็คือการที่เราไม่ได้แบ่งว่าศิลปะที่เราทำมันคือร่วมสมัยหรือมันคือสมัยใหม่แต่มันเป็นศิลปะหรือเป็นกิจกรรมศิลปะต่างๆที่พูดถึงสังคมที่เป็นปัจจุบันคือคุณต้องอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นเองค่ะหอศิลป์ในสถาบันการศึกษานะคะควรที่จะเป็นหอศิลป์ที่มีโฟกัสหลักคือการให้ความรู้แก่คนในกลุ่มต่างๆนะคะซึ่งคนกลุ่มต่างๆในที่นี้น่าจะเป็นผู้ชมในทุกๆระดับนะคะแล้วก็หอศิลป์เนี่ยควรที่จะเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่เป็นพื้นที่สำหรับผู้สร้างงานเท่านั้นแต่ยังควรจะเป็นพื้นที่สำหรับผู้ชมด้วยดังนั้นมันควรที่จะอยู่ตรงกลางและทำหน้าที่ที่ให้ประโยชน์กับผู้ชมทั้งสองกลุ่มนะคะคือมีตัวละคร2กลุ่มทั้งผู้ที่เป็นผู้สร้างสรรค์นะคะก็ใช้พื้นที่นี้ในการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการผ่านการเข้ามาทำกิจกรรมแต่อีกขาหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือผู้ชมซึ่งอาจจะมีตั้งแต่บุคลากรนักศึกษาที่อยู่ในสถาบันการศึกษานั้นๆนะคะจนถึงบุคลากรแล้วก็ผู้ชมทั่วไปที่เข้ามาอยู่ในนิเวศของหอศิลป์ของสถาบันการศึกษาก็ควรจะได้พื้นที่เนี่ยในการเรียนรู้ด้วยซึ่งจุดประสงค์สำคัญเนี่ยแปลว่าเราไม่ควรที่จะไปพูดถึงเรื่องของการหากำไรหาผลประโยชน์นะคะแต่ควรจะทำไปเพื่อประโยชน์เพื่อการเรียนรู้โดยตรงนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ทางการศึกษาซึ่งแนวคิดพวกนี้นะคะในการดำเนินงานของหอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเราให้ความสำคัญมากๆเพราะเรามองว่าในการเข้ามาทำงานในหอศิลป์หลักของมหาวิทยาลัยมันจำเป็นจะต้องคำนึงอย่างมากนะคะกับการที่เราจะเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ได้แบบไหนเรียนรู้ได้ทั้งต่อผู้สร้างแล้วก็เรียนรู้ต่อผู้ชมซึ่งสิ่งที่เราพยายามจะทำคือเราไม่อยากที่จะยึดให้หอศิลป์เนี่ยเป็นของกลุ่มศิลปินกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่าคณะวิชาหรือการเรียนแค่สำหรับกลุ่มคนกลุ่มเดียวนะคะแต่เราอยากจะเปิดประตูแล้วก็เชื่อมโยงให้หอศิลป์เนี่ยทำหน้าที่ของหอศิลป์สถาบันการศึกษาได้อย่างเต็มที่คือเชื่อมผู้ชมในทุกๆกลุ่มเข้าด้วยกันค่ะหอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะก็จะเป็นหอศิลป์หลักของมหาวิทยาลัยศิลปากรซึ่งมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างจากหอศิลป์ของคณะวิชาหอศิลป์ของคณะวิชาจะเป็นหอศิลป์ที่เป็นพื้นที่สำหรับเผยแพร่ความรู้ที่ผ่านการสร้างสรรค์ของบุคลากรข้างในนั่นก็คือนักศึกษาแล้วก็คณาจารย์ในคณะต่างๆนะคะแต่ในขณะที่หอศิลป์ของมหาวิทยาลัยเราจำเป็นจะต้องคำนึงถึงการเป็นพื้นที่สำหรับผู้ชมด้วยดังนั้นสิ่งที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยทำเนี่ยก็จะยึดโยงกับการเป็นพื้นที่เรียนรู้แต่เราจะทำยังไงให้การเรียนรู้เนี้ยขยายโอกาสไปยังผู้ชมที่อยู่ข้างนอกนะคะเราคิดว่าความเป็นหอศิลป์ของสถาบันที่เป็นหอศิลป์หลักของมหาวิทยาลัยจำเป็นจะต้องพูดเรื่องศิลปะที่เป็นปัจจุบันที่สุดเพื่อทำให้มันเชื่อมโยงกับสังคมภายนอกให้ได้ตอนที่เข้ามาที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรตอนแรกนะคะเราพบข้อจำกัดนะคะอย่างหนึ่งก็คือภาพของหอศิลป์เนี่ยมันเป็นหอศิลป์ปิดคือเป็นหอศิลป์ที่ปิดอยู่แค่ในมหาวิทยาลัยเท่านั้นแม้ว่าจะเป็นในระดับมหาวิทยาลัยแต่ก็ไม่ได้เปิดประตูไปสู่สังคมที่วงกว้างมากยังคงเป็นสังคมที่เฉพาะกลุ่มนะคะเฉพาะผู้ชมเฉพาะผู้สร้างดังนั้นสิ่งที่เราพบว่ามันน่าที่จะเข้ามาจัดการแล้วก็ปรับเปลี่ยนเลยก็คือโครงสร้างของกิจกรรมทั้งหมดนะคะเป็นประกอบไปด้วยนิทรรศการกิจกรรมศิลปะต่างๆแล้วก็แม้แต่โครงการต่างๆที่หอศิลป์ทำคือเรามีการเปลี่ยนรูปแบบของกิจกรรมทั้งหมดเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าการปรับทั้งหมดเนี่ยมันนำไปสู่ผลลัพธ์ซึ่งนั่นก็คือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของหอศิลป์มหาวิทยาลัยให้เป็นหอศิลป์ที่อยู่กับปัจจุบันจริงๆนะคะเปิดกว้างไปสู่สังคมดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นชัดมากๆก็คือในระบบของนิทรรศการซึ่งเราใช้หอศิลป์วังท่าพระนะคะเป็นพื้นที่แกลเลอรี่หลักของหอศิลป์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะผ่านการจัดนิทรรศการศิลปะซึ่งเป็นนิทรรศการศิลปะที่เป็นศิลปะร่วมสมัยนะคะคือเชื่อมโยงผู้ชมที่อยู่ภายนอกแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยศิลปากรเข้าด้วยกัน
นอกจากนั้นก็ยังมีรูปแบบของกิจกรรมศิลปะต่างๆที่เราเข้ามาปรับโครงสร้าง ปรับรูปแบบแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงกลับไปสู่ประโยคที่เราคิดว่ามันสำคัญมากๆสำหรับเราคือการที่ทำให้หอศิลป์เนี้ยเป็นพื้นที่เรียนรู้จริงๆค่ะก็นอกจากนิทรรศการนะคะซึ่งนิทรรศการเนี่ยเราจัดที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระซึ่งเป็นพื้นที่แกลเลอรี่นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังทำกิจกรรมการศึกษาต่างๆนะคะซึ่งก็ไม่ใช่ว่ามีแค่กิจกรรมประกอบนิทรรศการแต่ยังมีกิจกรรมที่นึกประเด็นต่างๆขึ้นมาแล้วก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับศิลปะแล้วก็โยงไปยังศาสตร์ความรู้ต่างๆนะคะเพิ่มขึ้นด้วยคือเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะคะโดยที่ก่อตั้งฝ่ายที่เรียกว่าเป็นฝ่ายกิจกรรมการศึกษาขึ้นมาเลยนะคะในยุคที่ได้เข้ามาดูเพราะว่าเห็นความสำคัญว่าลำพังตัวนิทรรศการอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะพูดเนื้อหาให้แก่ผู้ชมได้ครบถ้วนดังนั้นการที่เราเสริมความเข้าใจของผู้ชมผ่านกิจกรรมเรียนรู้ต่างๆเนี่ยเลยมีบทบาทสำคัญมากๆนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเราต้องการที่จะให้ความรู้เรื่องศิลปะมันเข้าถึงคนได้ทุกระดับนะคะไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่เขาดูงานศิลปะเป็นประจำนะคะอาจจะมีผู้ชมที่แทบไม่เคยอยู่ใกล้ชิดกับศิลปะเลยนะคะก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ผ่านกิจกรรมศิลปะที่เราจัดขึ้นในระดับต่างๆเรื่องเครือข่ายนะคะเราก็มีเครือข่ายที่เราทำงานร่วมกันนะคะก็จะเป็นเครือข่ายทางศิลปวัฒนธรรมต่างๆนะคะทั้งที่เป็นในระดับของไทยเองนะคะแล้วก็ของสากลนะคะที่เราทำงานร่วมกันนอกจากนั้นเราก็ยังมีเครือข่ายพันธมิตรเช่นสถาบันการศึกษาศิลปะนะคะในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยทีนี้เนี่ยอาจจะเป็นว่าเวลาที่เราทำกิจกรรมหรือว่าโครงการต่างๆที่เรามีเครือข่ายสถาบันมันไม่ได้จำเป็นว่าเขาจะต้องมีหอศิลป์นะคะบางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นคณะวิชาศิลปะก็ได้นะคะหรือว่าเป็นองค์กรทางศิลปวัฒนธรรมต่างๆก็ได้ก็จะมีการทำงานร่วมกันในมิติต่างๆหอศิลป์ที่ไม่ได้มุ่งประโยชน์ทางการพาณิชย์นะคะยังไงก็มีความสำคัญนะคะแล้วก็จริงๆแล้วการเกิดขึ้นของหอศิลป์เอกชนมากมายเนี่ยจริงๆเรามองว่ามันดีอยู่แล้วล่ะเมื่อมันเกิดพื้นที่แบบนี้ขึ้นแต่ในการเกิดขึ้นเนี่ยต้องอย่าลืมว่าเราหอศิลป์ที่รัฐสนับสนุนหลักเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นคู่กันนะคะเพื่อทำให้มันมีความสมดุลแต่ในขณะที่สถานการณ์ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าในหอศิลป์ของรัฐมันอาจจะใช้คำว่าไม่พอนะคะแต่จริงๆแล้วมันมีแต่มันไม่ได้ถูกบริหารจัดการให้มันไปในทางเดียวกันกับกายภาพที่มันเกิดขึ้นนะคะส่วนตัวก็คิดว่าการสนับสนุนของรัฐหรือการเกิดขึ้นของหอศิลป์ที่ไม่ได้แสวงหากำไรนะคะแทนที่เราจะไปมุ่งสร้างหอศิลป์มากมายให้เกิดขึ้นทุกจังหวัดหรือทุกเมืองทำไมไม่ทำวิสัยทัศน์ในหอศิลป์ที่มันมีอยู่แล้วนะคะอาจจะทำแล้วก็วางไปเลยว่าเราต้องการที่จะบริหารจัดการยังไงแล้วมันจะกระทบกับรูปแบบในการบริหารจัดการนะคะเพื่อทำให้มันคุ้มแล้วก็คุ้มค่าแล้วก็เต็มศักยภาพของแต่ละหอศิลป์ที่สุดอันนี้เราไม่ได้คิดว่ารัฐควรที่จะมุ่งสร้างเต็มไปหมดนะคะแต่ว่าควรที่จะทำสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้ดีที่สุดมากกว่าซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจำนวนหอศิลป์ของรัฐมันก็จะมีเพียงพอเมื่อเทียบกับการเกิดขึ้นของพื้นที่เอกชนจะมีพื้นที่ให้ทั้งผู้แสดงคือผู้สร้างสรรค์แล้วก็ผู้ชมในความสมดุลที่มันเหมาะสมมากๆนะคะคือเราปฏิเสธไม่ได้นะว่าหอศิลป์เอกชนนะคะพื้นที่เหล่านี้ผู้ชมส่วนใหญ่มาชมเพื่อสุนทรียภาพแต่ประโยชน์ในแง่ของการศึกษาอาจจะต้องหวังพึ่งหอศิลป์ของรัฐมากกว่านะคะที่สามารถทำหน้าที่ในแง่ของ education ได้ครบวงจรมากกว่าซึ่งตรงนี้เราก็รอว่าหอศิลป์ของรัฐที่มีอยู่มันน่าจะได้รับการสนับสนุนหรือการบริหารจัดการให้มันเต็มศักยภาพของมันมากกว่าค่ะคือถ้ามันไม่มีหอศิลป์ที่ไม่แสวงหากำไรนะคะหรือว่ามีน้อยมากแล้วก็น้ำหนักมันไปอยู่อีกข้างหนึ่งมากกว่าอันนี้มันเกิดผลเสียแน่นอนนะคะคือจริงๆผลเสียในแง่ของภาพรวมของวงการอันนี้เราอยู่แล้วอย่างที่เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะว่าในแง่ของการที่มุ่งเน้นไปประโยชน์ในการเรียนรู้มันจะลดลงมันจะน้อยลงไปเลยโดยปริยายนะคะเพราะว่าหอศิลป์เอกชนมันก็จะเกิดขึ้นโดยอีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะคะในขณะที่หอศิลป์ของรัฐเนี่ยที่มันควรจะมีขึ้นหรือหอศิลป์ที่ไม่แสวงหากำไรสถาบันวัฒนธรรมต่างๆนะคะที่ลักษณะเป็นความเป็นอาร์ตเซ็นเตอร์อย่างเงี้ย
มันไม่มีหรือแม้แต่หอศิลป์ที่เป็นหลักของประเทศจริงๆนะคะที่ซัพพอร์ตโดยรัฐบาลมันไม่มีหรือมันยังไม่เกิดขึ้นแบบที่เราเห็นว่ามันเต็มศักยภาพของมันจริงๆอันนี้มันจะทำให้คนไปชมงานศิลปะหรือเรียนรู้ศิลปะผ่านลักษณะของหอศิลป์เอกชนอย่างเดียวซึ่งแน่นอนว่ามันจะหายข้อมูลอีกครึ่งหนึ่งมันหายไปนะคะจากการเรียนรู้ของผู้ชมคือมองว่าพื้นที่ศิลปะที่เกิดขึ้นหลายๆคนจะเรียกร้องว่าให้เกิดพื้นที่ศิลปะเพื่อผู้สร้างสรรค์แต่พอเรามาอยู่ในหอศิลป์ของมหาวิทยาลัยเราคิดว่าผู้ชมก็มีน้ำหนักที่สำคัญเท่ากันแต่มักจะถูกละเลยแล้วก็คิดแต่การสร้างพื้นที่เพื่อให้เกิดพื้นที่ของผู้สร้างสรรค์ขึ้นค่ะในการดำเนินนิทรรศการนะคะของหอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรเราให้ความสำคัญกับระบบนิทรรศการมากๆนะคะระบบนิทรรศการที่มีตั้งแต่1ไปจนถึง10คือไม่ใช่โชว์ที่มาเป็น10เลยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะมีพันธรักษ์ประจำเราจะมีระบบคนขับเคลื่อนในการทำนิทรรศการแต่ละครั้งประเด็นที่เรานำเสนอเนี่ยเรามีความคิดว่าศิลปะและความเป็นร่วมสมัยมันต้องพูดถึงสังคมปัจจุบันได้นะคะคือเนื้อหาเนี่ยจะพูดถึงเนื้อหาอะไรก็ได้แต่วิธีการสื่อสารไปสู่ผู้ชมมันต้องใช้วิธีการสื่อสารที่เป็นภาษาแบบที่คนปัจจุบันเขาเข้าใจแบบที่เป็นภาษาแบบปัจจุบันนะคะสะท้อนเรื่องราวต่างๆในสังคมได้จริงๆไม่ได้ยึดอยู่ที่ศิลปะประเภทใดประเภทหนึ่งหรือรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเท่านั้นอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเราคิดว่าเราควรมาทางนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นอาร์ตเซ็นเตอร์นะคะเป็นอาร์ตเซ็นเตอร์ที่เราไม่ได้ดูแลแค่ส่วนของแกลเลอรี่ด้วยเลยทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนภาพออกมายังแกลเลอรี่ว่าแนวคิดนี้เราจะดำเนินเรื่องของศิลปะที่เป็นปัจจุบันเนี่ยผ่านนิทรรศการนะเพื่อให้คนมาเรียนรู้ดังนั้นใน1นิทรรศการของเรามันจะมีมิติต่างๆที่ทำให้คนเข้ามาเรียนรู้ได้จริงๆนอกเหนือจากเนื้อหาที่ศิลปินสร้างนะคะมันยังมีกระบวนการที่เราทำงานวิธีคิดนิทรรศการต่างๆจนถึงการเอาประเด็นสังคมหรือเรื่องราวต่างๆที่ผ่านผลงานของศิลปินเนี่ยเอามาถ่ายทอดแล้วก็สื่อสารกับผู้ชมให้ผู้ชมเข้ามาแล้วก็เข้าใจผลงานในวิธีตีความของแต่ละคนค่ะคืออันนี้ตอนที่เข้ามาเห็นหอศิลป์ตอนแรกนะคะเราว่ามันอาจจะไม่ใช่การถูกนิยามว่านิทรรศการที่มาแสดงที่เนี่ยเป็นศิลปะยุคไหนหรือประเภทไหนแต่มันเป็นข้อจำกัดที่มันขมวดอยู่ที่ศิลปินกลุ่มหนึ่งดังนั้นพอเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า1เนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันไม่ควรจะปิดเฉพาะคนในมันไม่ใช่พื้นที่สำหรับการโชว์เคสแบบที่ใช้คำว่าโชว์เคสนะคะคือเอามาแล้วก็ได้แสดงเฉยๆแต่เมื่อเรานำระบบพันธรักษ์เข้ามาเราทำระบบนิทรรศการให้เป็นระบบมันโยงกลับไปเรื่องวิธีคิดหมดเลยว่าเนื้อหาที่เราต้องการนำเสนอถ้าเราละความเป็นกลุ่มคนออกมันก็น่าที่จะกลายเป็นเนื้อหาที่เปิดกว้างขึ้นไหมและการเปิดกว้างขึ้นมันก็เลยเชื่อมมายังศิลปะที่เป็นร่วมสมัยได้ง่ายขึ้นโดยที่เราอาจจะไม่ได้ไปนิยามว่าแบบไหนเป็นแบบไหนสิ่งที่เราทำมานะคะตลอด 7-8 ปีนี้ก็คือการปรับโครงสร้างกิจกรรมทั้งหมดนะคะโครงสร้างกิจกรรมโครงสร้างนิทรรศการโครงสร้างของโครงการต่างๆที่หอศิลป์ทำซึ่งสิ่งที่มันเห็นผลเลยตอนนี้ก็คือเราได้ปรากฏตัวในสังคมศิลปะร่วมสมัยของไทยแล้วคือคนได้เห็นเราแล้วรู้จักเราในฐานะพื้นที่ที่มันนำเสนอศิลปะที่เป็นร่วมสมัยนะคะแล้วก็เปิดกว้างให้กับคนหลายๆกลุ่มทั้งผู้ชมเองแล้วก็ผู้สร้างเองซึ่งสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะได้เห็นต่อก็คือหอศิลป์มีภาพลักษณ์อย่างนี้ซึ่งชัดเจนแบบนี้ต่อไปเปิดกว้างมากขึ้นเชื่อมโยงคนกลุ่มต่างๆได้มากขึ้นสิ่งที่อยากจะเห็นอีกก็คือการที่กิจกรรมหรือว่านิทรรศการต่างๆที่เราทำไปแล้วนะคะมันได้ขยายผลแล้วก็นำไปสู่การค้นคว้าเรื่องราวข้อมูลต่างๆมากขึ้นหอศิลป์ทำหน้าที่เป็นคำว่า Art Center ได้อย่างเต็มที่อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่อยากเห็นคือมีมิติต่างๆที่มากขึ้นกว่าการดูแลคลังสะสมมากกว่ากิจกรรมการศึกษาที่เราทำหรือว่าส่วนนิทรรศการ